หากเราลองกางแผนที่โลกขนาดใหญ่ออกมาแล้วมองไปยังประเทศต่างๆเราจะพบกับความน่าอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือรูปร่างของแต่ละประเทศที่มีความแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจนน่าประหลาดใจบางประเทศมีรูปทรงที่ชวนให้จินตนาการไปถึงสิ่งของรอบตัวได้อย่างง่ายดายตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดก็คงหนีไม่พ้นประเทศอิตาลีที่แผ่นดินนั้นยื่นเหยียดลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจนดูคล้ายกับรองเท้าบูทหรือข้ามฝั่งไปที่ทวีปแอฟริกาประเทศโซมาเลียก็มีแผ่นดินแหลมเปี้ยวพุ่งออกไปในมหาสมุทรอินเดียดูเหมือนนอร์แรดและถ้าบินข้ามมหาสมุทรไปยังอเมริกาใต้เราก็จะพบกับประเทศชิลีที่ผอมเพรียวยาวเหยียดลงไปตามแนวทิศใต้จนดูคล้ายกับเส้นสปาเกตตี้หรือถั่วฝักยาวบนแผนที่โลกแล้วถ้าหากเรากลับมามองที่ประเทศไทยเราที่ต่างชาติบางประเทศจะมองว่ามีรูปร่างคล้ายกับหัวช้างและขวานโบราณแต่เราคนไทยมักเรียกแดนดินแห่งนี้ด้วยความภาคภูมิใจว่าขวานทองแต่มีใครเคยตั้งคำถามอย่างจริงจังไหมครับว่าเหตุใดแผ่นดินผืนนี้จึงมาเป็นรูปขวานได้อยู่ดีๆธรรมชาติเสกให้แผ่นดินงอกออกมาเป็นรูปทรงนี้เองหรือมีช่างฝีมือในประวัติศาสตร์คนไหนขีดเส้นแกะสลักให้เรากันแน่เพื่อตอบคำถามนี้เราจำเป็นต้องเดินทางย้อนเวลากลับไปไกลนับล้านปีดำดิ่งสู่ใต้เปลือกโลกและพุ่งทะยานผ่านหน้าประวัติศาสตร์เพื่อค้นหาว่าขวานทองเล่มนี้ถูกตีขึ้นมาได้อย่างไรกันครับก่อนที่มนุษย์จะรู้จักคำว่าประเทศและก่อนที่จะมีเส้นเขตแดนใดๆหากว่าเราย้อนเวลากลับไปประมาณ400กว่าล้านปีก่อนในยุคมหาพาลิโอโซอิกประเทศไทยในปัจจุบันยังไม่ได้รวมเป็นผืนเดียวกันแต่แยกออกจากกันเป็นแผ่นดินย่อยโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณซีกโลกใต้โดยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปโบราณก่อนวันหน้าเช่นเดียวกับแอนตาร์กติกาอเมริกาใต้แอฟริกามาดากัสการ์และออสเตรเลียรวมทั้งคาบสมุทรอาหรับและอนุทวีปอินเดียล้วนเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปก่อนวาน่าในอดีตโดยส่วนที่จะประกอบกันเป็นประเทศไทยเริ่มแยกตัวออกจากมหาทวีปก่อนวาน่าเป็นแผ่นแรกในฝั่งตะวันออกซึ่งมีตำแหน่งอยู่ใกล้กับบริเวณเมืองหางโจวทางตอนใต้ของประเทศจีนซึ่งในปัจจุบันคือแผ่นอินโดจีนได้เคลื่อนตัวมุ่งหน้าขึ้นสู่ทิศเหนือมาพักตัวอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรส่วนผืนแผ่นดินที่2ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเรียกว่าแผ่นชานไทยซึ่งเป็นผืนแผ่นดินที่ยังคงเกาะติดอยู่กับแนวทวีปออสเตรเลียฝั่งตะวันตกในกอนวันหน้าอย่างยาวนานจนเกิดร่องรอยชั้นหินตะกอนทาน้ำแข็งโบราณทิ้งไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะแยกตัวเคลื่อนที่ตามขึ้นมาในภายหลังตลอดระยะเวลาหลายสิบล้านปีแผ่นเปลือกโลกที่ค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเพียงไม่กี่เซนติเมตรต่อปีก็ทำให้แผ่นดินทั้งสองขยับเข้าหากันและเชื่อมประสานกันสนิทในช่วงปลายยุคไทรแอสซิกหรือประมาณ210ล้านปีก่อนการชนกันในอดีตครั้งนั้นบีบอัดให้แผ่นดินตรงกลางเกยและโก่งตัวขึ้นเกิดเป็นแนวตะเข็บธรณีวิทยาที่สำคัญ4แนวก่อนจะหลอมรวมกลายเป็นผืนแผ่นดินใหญ่ผืนเดียวทว่าเรื่องราวของเปลือกโลกยังไม่จบลงเพียงเท่านี้เพราะในมหายุคมิโซโซอิกช่วงเวลาประมาณ252-66ล้านปีก่อนผืนแผ่นดินไทยที่เพิ่งจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่กลับต้องเผชิญหน้ากับแรงปะทะระลอก2ครั้งใหญ่จากทิศตะวันตกเมื่อแผ่นดินพม่าฝั่งตะวันตกเคลื่อนตัวเข้ามาบดชนอย่างรุนแรงแรงชนครั้งใหม่นี้ส่งผลให้โครงสร้างหินใต้ดินเกิดมหากาพย์การเลื่อนตัวถูกบีบอัดอย่างหนาแน่นและหลอมละลายแปรสภาพอย่างรุนแรงลึกลงไปใต้ผิวโลกในหลายพื้นที่ซึ่งกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ยาวนานเหล่านี้เองที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนโรงหล่อเหล็กคอยเคี่ยวกรำและสร้างฐานรากหินแปรที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับพื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศไทยในปัจจุบันสำหรับโครงสร้างรูปร่างของริ้วรอยและทิวเขาที่เราเห็นเด่นชัดที่สุดในปัจจุบันนั้นแท้จริงแล้วเป็นผลงานที่เกิดจากแรงผลักดันครั้งล่าสุดในมหายุคซีโนโซอิกนับตั้งแต่66ล้านปีก่อนทอดยาวเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเมื่อแผ่นดินอนุทวีปอินเดียมุ่งหน้าพุ่งขึ้นเหนือเข้าชนปะทะกับแผ่นดินยูเรเซียอย่างรุนแรงบีบอัดมหาศาลจากการชนกันครั้งนั้นส่งแรงสั่นสะเทือนช็อคเวฟสะท้อนต่อเนื่องมาถึงเปลือกโลกในบริเวณประเทศไทยส่งผลให้แผ่นดินเกิดการยกตัวคดโค้งและยับย่นพับงอจนกลายเป็นแนวเทือกเขาสูงตระหง่านที่วางตัวเรียงรายในแนวทิศเหนือจรดใต้ได้แก่เทือกเขาถนนธงชัยเทือกเขาตะนาวศรีและเทือกเขาบรรทัดซึ่งสิ่งนี้เองคือจุดกำเนิดทางกายภาพของส่วนสันขวานและลากยาวลงไปจนกลายเป็นด้ามขวานในขณะเดียวกันทางฝั่งทิศตะวันออกแผ่นอินโดจีนได้ถูกดันให้ยกตัวหนาขึ้นเหนือระดับน้ำทะเล
กลายเป็นลักษณะภูมิประเทศแบบที่ราบสูงหินทรายขนาดใหญ่ซึ่งก็คือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือส่วนขอบของคมขวานและเมื่อการเวลาไหลผ่านไปอีกหลายล้านปีสายฝนที่กัดเซาะและสายน้ำหลายสายก็ได้ทำหน้าที่พัดพาเอาตะกอนดินละเอียดยิบจากภูเขาสูงทางภาคเหนือลงมาทับถมตรงพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณจุดบรรจบของตัวขวานและด้ามขวานจนก่อเกิดเป็นผืนที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอันอุดมสมบูรณ์สูงสุดธรรมชาติใช้เวลาอย่างยาวนานในการเคี่ยวกรำขัดเกลาและตระเตรียมเนื้อหินก้อนใหญ่ก้อนนี้เอาไว้ทว่ารูปทรงขวานที่ปรากฏขึ้นในยุคดึกดำบรรพ์ตอนนั้นยังคงเป็นเพียงโครงร่างที่หยาบหนาและไร้ขอบเขตเด่นชัดเพราะเส้นขอบคมกริบของขวานทองดังเช่นที่เราเห็นในแผนที่โลกปัจจุบันนั้นเกิดจากน้ำมือของมนุษย์และกระบวนการทางการเมืองหากเราย้อนเวลากลับไปเปิดดูแผนที่ของอาณาจักรสยามในสมัยอยุธยาหรือรัตนโกสินทร์ตอนต้นเราจะไม่เห็นรูปทรงขวานโบราณนี้เนื่องจากคนในอดีตนั้นไม่ได้นิยามเส้นเขตแดนที่ชัดเจนเหมือนอย่างคนยุคปัจจุบันด้วยขอบเขตของอาณาจักรในอดีตจะระบุผ่านกลุ่มผู้คนและเมืองบริวารเมืองใดที่ยอมส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองมาบรรดาการแก่ราชธานีส่วนกลางเมืองนั้นก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรซึ่งอำนาจในการควบคุมจะค่อยๆจางลงเรื่อยๆตามระยะทางที่ห่างไกลออกไปด้วยเหตุนี้เองแผนที่ในยุคโบราณจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องหยิบมาขีดเส้นแบ่งบนผืนดินเพื่อประกาศว่าดินแดนของเราสิ้นสุดลงตรงที่ใดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงคริสตศตวรรษที่19หรือราวพุทธศักราช2400ถึง2440เมื่อจักรวรรดิอังกฤษและฝรั่งเศสได้แผ่ขยายแสนยานุภาพและอิทธิพลเข้ามาโอบล้อมดินแดนแถบนี้พวกเขายังนำแนวคิดแปลกใหม่ที่เรียกว่ารัฐชาติสมัยใหม่และการทำแผนที่พรมแดนที่ชัดเจนติดตัวมาบีบคั้นสยามของเราด้วยเมื่อฝรั่งเศสรุกคืบเข้ามาปักธงทางทิศตะวันออกขนาบฝั่งลาวและกัมพูชาในขณะที่อังกฤษเข้ายึดครองดินแดนทางทิศตะวันตกและทิศใต้ทั้งในพม่าและคาบสมุทรมาลายูสองมหาอำนาจตะวันตกขนาบข้างกดดันให้สยามต้องยุติระบบเมืองบริวารแบบดั้งเดิมแล้วหันมาวัดขีดเส้นแบ่งแผ่นดินกันให้เป็นรูปธรรมในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5สยามต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์รอบด้านจนจำเป็นต้องยอมโอนและสละสิทธิอำนาจเหนือผืนดินรอบนอกออกหลายแห่งเพื่อรักษาเอกราชของชาติและปกป้องแผ่นดินส่วนกลางเอาไว้ทว่าจุดหักมุมครั้งสำคัญที่ชักนำให้แผ่นดินที่เหลือรอดอยู่ค่อยๆแปลงโฉมกลายมาเป็นรูปขวานเกิดขึ้นในตอนที่เหล่านักทำแผนที่ของสยามอังกฤษและฝรั่งเศสได้ร่วมกันขีดเส้นเขตแดนโดยการพึ่งพาและหยิบยกประการทางธรณีวิทยาที่ธรรมชาติสลักทิ้งไว้ให้เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนมาใช้เป็นเส้นบรรทัดในการแบ่งแยกโดยในฝั่งทิศตะวันตกหรือส่วนสันขวานอังกฤษและสยามตกลงกันลากเส้นทับแนวสันปันน้ำของเทือกเขาถนนธงชัยและเทือกเขาตะนาวศรีเพื่อกั้นเขตแดนธรรมชาติฝั่งทิศตะวันออกหรือส่วนคมขวานฝรั่งเศสและสยามเลือกขีดเส้นแบ่งพื้นที่ส่วนใหญ่โดยหยิบเอาสายน้ำเชี่ยวกรากของแม่น้ำโขงมาทำหน้าที่เป็นรั้วกั้นยาวเหยียดในส่วนฝั่งทิศใต้หรือส่วนด้ามขวานอังกฤษและสยามตกลงใช้แนวสันเขาของเทือกเขาสันกลาคิรีตัดผ่านคาบสมุทรมาลายูเพื่อแบ่งแยกอธิปไตยออกจากกันภายใต้แรงกดดันของจักรวรรดิอังกฤษและฝรั่งเศสสยามจำเป็นต้องยอมโอนหรือสละสิทธิ์อำนาจเหนือดินแดนรอบนอกหลายแห่งผ่านการเจรจาทางการทูตและการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศหลายฉบับเพื่อรักษาเอกราชของประเทศส่วนใหญ่เอาไว้กระบวนการดังกล่าวค่อยๆเปลี่ยนสยามจากอาณาจักรแบบดั้งเดิมที่มีขอบเขตอำนาจยืดหยุ่นให้กลายเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ที่มีพรมแดนชัดเจนบนแผนที่โลกและเมื่อถึงการลงนามในสนธิสัญญาแองโกลสยามพุทธศักราช 2452 ก็อาจกล่าวได้ว่านี่คือหนึ่งในหมุดหมายสำคัญลำดับสุดท้ายของการกำหนดพรมแดนสมัยใหม่ซึ่งทำให้โครงร่างของขวานแห่งสยามปรากฏชัดเจนใกล้เคียงกับประเทศไทยที่เรารู้จักในปัจจุบันครับจากแผ่นเปลือกโลกโบราณที่ลอยมาปะทะกันใต้ทะเลลึกเมื่อ100 ล้านปีก่อนสู่ความตึงเครียดทางการเมืองในยุคล่าอาณานิคมที่บีบให้เกิดการลากเส้นแผนที่สมัยใหม่รูปทรงขวานของประเทศไทยจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญทว่าคือผลงานที่ร่วมกันสร้างระหว่างพลังแห่งธรรมชาติและประวัติศาสตร์การทูตของมนุษย์เมื่อธรรมชาติให้เนื้อหินและประวัติศาสตร์ช่วยเจรไนจนได้รูปทรงขวานที่สมบูรณ์สิ่งที่ประเทศไทยได้รับกลับมาคือทำเลทองระดับยุทธศาสตร์ที่มอบผลประโยชน์มหาศาลในโลกยุคปัจจุบัน
โดยหากเรามองลึกลงไปที่จุดบรรจบสำคัญที่เชื่อมตัวขวานและด้ามขวานเข้าด้วยกันตรงพื้นที่ใจกลางประเทศที่เรียกว่าภาคกลางในปัจจุบันเราจะพบกับผืนที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ที่ทับถมด้วยตะกอนแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์สูงสุดซึ่งได้กลายมาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำหลักที่คอยโอบอุ้มหล่อเลี้ยงคนในชาติและขยายตัวเป็นรากฐานเศรษฐกิจจากการส่งออกสินค้าเกษตรระดับโลกในขณะเดียวกันผืนดินแกร่งส่วนที่เป็นสันขวานและขอบคมขวานทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแนวเทือกเขาสูงกับที่ราบสูงหินทรายเหล่านั้นก็กำลังทำหน้าที่กางปีกเป็นเสมือนกำแพงธรรมชาติอันทรงพลังคอยช่วยกำบังบล็อกและซับแรงปะทะที่รุนแรงจากลมมรสุมหรือพายุหมุนเขตร้อนส่งผลให้แผ่นดินไทยแคล้วคลาดจากมหันตภัยทางธรรมชาติที่รุนแรงเมื่อเทียบกับอีกหลายประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบและเมื่อทอดมองลึกลงไปสู่ส่วนด้ามขวานอันยาวเรียวทางภาคใต้แผ่นดินส่วนนี้ยื่นยาวลงไปขนาบด้วยห้วงมหาสมุทรใหญ่ถึง2ด้านทั้งฝั่งอ่าวไทยอันเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกและฝั่งทะเลอันดามันแห่งมหาสมุทรอินเดียชัยภูมินี้มอบเส้นขอบชายฝั่งทะเลยาวรวมกันกว่า 3,000 กิโลเมตรจนกลายเป็นขุมทรัพย์การท่องเที่ยวระดับโลกและทำหน้าที่เป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดออกสู่เส้นทางการค้าทางทะเลของ2มหาสมุทรโดยไม่ต้องพึ่งพาใครขวานทองเล่มนี้ไม่ได้ถูกหล่อหลอมขึ้นมาเพื่อกวัดแกว่งสู้รบกับใครหากแต่รูปร่างอันทรงคุณค่าที่ทอดยาวตั้งเหนือจรดใต้นี้ทำหน้าที่ช่วยผสานทั้งวิถีชีวิตผู้คนวัฒนธรรมอันหลากหลายและเส้นทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจเข้าไว้ด้วยกันอย่างแน่นแฟ้นและลงตัวที่สุดครับพื้นแผ่นดินขวานทองบนเนื้อที่ประมาณ 500,000 กว่าตารางกิโลเมตรประกอบไปด้วย76จังหวัดและ2เขตปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยารวมกันเป็นแผ่นดินผืนใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวการเดินทางอันยาวนานท่ามกลางอารยธรรมที่เติบโตอย่างงดงามในวันเปิดดูแผนที่โลกครั้งต่อไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะไม่ได้มองเห็นเพียงแค่เส้นสมมุติที่มนุษย์ลากขีดขึ้นมาบนแผ่นกระดาษหากแต่จะมองเห็นลึกลงไปถึงชั้นฐานรากหินแปรอันแกร่งกล้าใต้ผืนปฐพีมองเห็นถึงสายทานหยาดเหงื่อและการตัดสินใจที่ยากลำบากของบรรพบุรุษไทยในอดีตที่ช่วยกันโอบอุ้มรักษาขวานเล่มนี้ไว้จนกลายมาเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เราเรียกกันว่าประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ